เรามาเปลี่ยนสีลูกตากันนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องเลือกสีเล็กลูกตาก่อนซึ่งถ้าเราเป็นสีเหลี่ยมไงมันก็สีเล็กไม่ได้เนาะเป็นสีเล็กได้ยังไงใช่ไหมเป็นสีเหลี่ยมเราก็เลือกคลิกสายค้างครับเลือกเป็นวงกลมแล้วก็เลือกพยายามให้มันเกินไว้ก่อนครับคอนโทรลเจข้างนี้ขึ้นมากลับมาที่เลเยอร์นี้ครับก็อีกข้างหนึ่งให้เกินไว้ก่อนหรือมีกดอัลทิเนตก็ได้นะครับถ้าอัลทิเนตคืองอกจากตรงกลางเช่นเรากะเนี่ยคือลูกกลางลูกตรงกลางลูกตากดอัลทิเนตค้างแล้วดึงให้มันเกินไว้ก่อนปึ๊บเลื่อนได้นะเรายังเลื่อนได้อยู่นะครับคืออยู่ในเครื่องมือเดิมเราสามารถเลื่อนได้ให้อยู่ตรงกลางลูกตาหน่อยคลิกเลเยอร์นี้นะครับถ้าเราไม่คลิกเลเยอร์นี้เนี่ยมันจะไปทำกับเลเยอร์ไหนไม่รู้มันจะดึงภาพออกมาให้เราไม่ได้แล้วบอกว่าเราเลือกก่อนทำจากเลเยอร์นี้นะแล้วกดคอนโทรลเจปึ๊บก็ดึงลูกตาสองข้างนี้ออกมานะครับเราก็กดทำยังไงดีรวมสองเลเยอร์นี้เข้าด้วยกันรู้ไหมกดคอนโทรล E ครับเป็นการรวมสองเลเยอร์นี้คือการเหมือนชั้นเองหรือว่าเราสามารถคลิก2เลเยอร์นี้คลิกขวาไหน merge layer ก็ได้นะครับ merge ก็คือรวมนั่นเองรวมเป็นเลเยอร์เดียวกันเสร็จแล้วปุ๊บวิธีการเปลี่ยนสีนะครับเรากด Ctrl U ก่อนเบสิกที่สุดเลยนะครับก็คือ hue and saturation นั่นเองนะครับ saturation คือความสดของสีครับสดมากสดน้อยนะครับถ้าไม่ถ้าไปทางซ้ายก็คือขาวดำขวาก็คือสีจะสดเวอร์นะครับเราก็มี hue คือแม่สีนั่นเองนะมาเปลี่ยนสีได้ตาสีอะไรเราก็เลือกเอานะครับได้ตาสีอะไรเป็นฝรั่งแล้วกันตาสีฟ้าอ่ะไอ้ไลท์เนี่ยก็คือความเข้มของสีนะถ้าขวามันจะดูขาวๆนะซ้ายดูเข้มๆนะครับปกติก็ถ้าไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องปรับนั่นเองแล้วกดโอเคนะครับมันยังมีเครื่องมือแต่งสีอีกนะครับคือคอนโทรล M ไหนมาไหมเนี่ยมันไม่ยอมมาด้วยเลือก image นะครับ adjustment แล้วก็เลือกคำสั่งว่า curve พี่ทำไมไม่มา control M นะครับ curve เนี่ยนะครับเราสามารถมานั่งปรับสีโดยละเอียดได้ครับปกติ RGB คือปรับสีทั้งหมดของ RGB คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นความเข้มนะครับเงาด้านบนเนี่ยจะเป็นความสว่างประมาณนี้นะครับลองปรับสีเฉพาะส่วนดูเช่นปรับสีของเลดนะครับสีแดงอย่างเดียวดึงแดงขึ้นนะตาก็จะแดงดึงแดงลงสีแดงก็จะหายจากลูกตานี้นะครับก็จะตาดูเป็นสีฟ้ามากขึ้นเพราะว่าเราลดเฉพาะสีแดงลงจากภาพนี้นะครับหรือเราไม่เอาแล้วลดสีเขียวลงไปด้วยออกเขียวๆหน่อยก็ลดลงไปอีกนะครับนี่คือสีโทนเข้มเห็นไหมตาดูน้ำเงินขึ้นเพราะเหลือแต่สีน้ำเงินอย่างเดียวสีโทนสว่างเช่นสีโทนสว่างเพิ่มเขียวเข้าไปหน่อยเห็นไหมสีอ่อนๆของจะเป็นสีเขียวๆคือสีโทนสว่างจะเป็นเขียวเราดึงลงนะครับสีโทนสว่างก็จะไม่เป็นเขียวละก็จะเหลือแค่สีฟ้าเพียวๆสีเดียวนะครับแล้วต่อมานะครับหน้าที่เราก็แค่ลบให้เข้ากับรูปร่างของลูกตาแค่นั้นเองนะครับเราก็ไปลบเอามี2กรณีทําคือ1คือลบเส้นนี้ออกนะครับแต่อีกกรณีนึงก็คือเอาลูกตาเก่านะครับถ้าเราไม่แต่งภาพอะไรนะแล้วก็กดตัว M ก่อนเป็นสี่เหลี่ยมลากครอบลูกตาทั้งหมดปั๊บออกมาคอนโทรล J ดึงเลเยอร์เนี่ยไว้ข้างบนเพื่อทับเลเยอร์ลูกตาแล้วเราก็มาเจาะกด E แล้วก็ลบอย่างนี้ก็ได้เป็น2กรณีนะครับน่าจะชอบพี่เราหยาบแล้วกันนี่นะครับคลิปเปลี่ยนสีตาเราก็เปลี่ยนจากคนให้กลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับลบให้เรียบร้อยนะครับให้สวยงามเห็นไหมเก๋ไก๋